ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้มีพระเคราะห์3ดวงที่ย้ายราศีโดยพระเคราะห์ที่ให้คุณที่สุดนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีเมื่อย้ายราศีแล้วเข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีกำลังสูงสุดในรอบ12ปีเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะหมายถึงเรื่องของความสุขความเจริญก้าวหน้าหรือความสำเร็จโดยดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์รายได้และการเงินอีกทั้งยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอันหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโดยในช่วงต้นที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีได้เป็นเล็งกับพระเกตที่กำลังโคจรอยู่ในเรือนสาชะอันมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อพลังกับจักรวาลและก็แน่นอนครับย่อมเป็นพลังในด้านที่ดีเป็นสิริมงคลที่จะส่งผลกับดวงชะตาตามความหมายของพฤหัสบดีสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยและเป็นตัวแทนแห่งอานิสงส์ผลบุญที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเคยสร้างไว้ในอดีตก็จะมาส่งผลในระยะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ณจุดนี้อีกทั้งดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็กำลังโคจรอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีมีความสัมพันธ์กันโดยตรงจะมีโอกาสได้เข้าสู่สังคมใหม่ๆเปิดรับมิตรภาพที่ดีรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาช่วยหนุนดวงชะตาหรือทำให้ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆคลี่คลายไปได้โดยดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนแห่งความรู้และสติปัญญาเมื่อโคจรเป็นมหาอุดและเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้ใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญเฉพาะตัวในการหาเงินหรือการสร้างรายได้และในความหมายที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะบุตรหลานบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาจะมีส่วนทำให้เจ้าชะตามีความเจริญก้าวหน้าด้านใดด้านหนึ่งเพราะข้ออีก2ดวงที่ย้ายราศีในช่วงปักหลังนี้ก็คือดาวศุกร์ครับที่เคยโคจรเล็งกับลัคนาเป็นพินทุบาทค่อนข้างจะให้ผลเสียกับดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนรักและอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพุธที่ก็โคจรเล็งกับลัคนาโดยทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยหรือการพลัดพรากและกุมอยู่กับดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งความวิปริตผันผวนปรวนแปรเอาแน่เอานอนไม่ได้ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งภัยอาเพศแต่ถึงอย่างไรก็ยังเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ยังคงค้ำจุนดวงชะตาส่องแสงสว่างให้กับลัคนาได้อยู่บรรยากาศเดิมๆที่ซ้ำซากจำเจระหว่างคนรักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ที่มีสีสันมากกว่าเดิมคนที่กำลังโสดไร้คู่ก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนรักเนื้อคู่โดยคนคนนั้นมีโอกาสจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่หรืออาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วนะครับโดยชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำมักจะเข้ากันได้ดีกับชาวลัคนาราศีธาตุดินอันได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีกันแต่ลัคนาราศีพิจิกนี่เองนะครับถือว่าตกอยู่ในทุสถานภพของดวงชะตาโลกก็ค่อนข้างจะหาคู่ยากหรือแต่งงานช้าอยู่พอสมควรสำหรับท่านที่ต้องการจะตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือทราบเฉพาะเรื่องก็สามารถปรึกษาติดต่อกับทางดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับหลังจากวันที่17พฤษภาคมเวลา 7:54 นาทีเป็นต้นไปดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายออกจากการเล็งกับลัคนาเป็นการโคจรเข้าหลบมุมอยู่ในเรือนมรณะเป็นปรากฏการณ์ที่ยังคงต้องระมัดระวังความสัมพันธ์กับคนรอบข้างโดยเฉพาะกับญาติพี่น้องเพราะไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งเป็นบาปเคราะห์ที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งอันแข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุเพราะด้านหนึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศหมายถึงเรื่องของความเสียหายนะครับเมื่อโคจรไปถึงเรือนพันธุโดยมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เช่นที่ดินที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะเป็นต้นชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสจะสูญเสียเงินไปเพื่อการบำรุงรักษาซ่อมแซมบ้านเรือนยวดยานพาหนะเพราะจะเกิดการชำรุดเสียหายเช่นหลังคารั่วประตูหน้าต่างเกิดการชำรุดยานพาหนะก็มีโอกาสเสียหายหรือถึงเวลาต้องตรวจเช็คสภาพเป็นเพราะดาวศุกร์ย้ายแล้วไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีซึ่งโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นปรเกษตรโดยตีความเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือสินทรัพย์ด้วยนอกจากจะมีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ตนเองครอบครองอยู่แล้ว
ดาวศุกร์ในความหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเมื่อย้ายราศีไปทำมุมกับพระราหูจึงไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเริ่มต้นคบหากับใครเป็นจริงเป็นจังนะครับเพราะพระราหูเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ไร้ตัวตนเป็นเรื่องของเงาเป็นสิ่งที่หลอกลวงหลังจากนั้นคือในวันที่27พฤษภาคมเวลา 4:57 นาทีดาวพุธจะได้ทำการโคจรย้ายราศีตามไปกลุ่มอยู่กับดาวศุกร์ในเรือนมรณะและทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงพระราหูในกรณีนี้ถือว่าดาวพุธกับพระราหูเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูและโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยกันทั้งคู่อิทธิพลร้ายจากพระราหูจึงถูกอำนาจของดาวพุธกลบหรือบรรเทาลงได้โดยด้านหนึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับคือเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภรายได้พิเศษหรือสิ่งที่ปรารถนาเมื่อโคจรเข้าสู่เรือนมรณะจึงมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกลโดยกลไกแห่งการที่จะเกิดโชคลาภขึ้นได้นี้จะมาจากเรื่องของการใช้คำพูดการติดต่อสื่อสารของชาวลัคนาราศีพิจิกเพราะเป็นอำนาจอิทธิพลของดาวพุธนั่นเองแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้ในยามที่ดาวเจ้าเรือนมรณะอย่างดาวพุธเข้าเกษตราธิบดีมีความแข็งแกร่งพร้อมๆกันกับที่ดาวประจำตัวคือดาวอังคารก็กำลังโคจรหลบมุมอยู่ในเรือนอริได้เกษตราธิบดีมีความแข็งแกร่งเช่นเดียวกันเป็นช่วงที่จะต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีด้วยอีกทั้งยังต้องควบคุมอารมณ์ไม่ให้หงุดหงิดฉุนเฉียวโมโหง่ายเพราะจะเป็นตัวดึงเอาอุปสรรคปัญหาศัตรูเข้าสู่ชีวิตถ้าดำเนินชีวิตอย่างไร้สติไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องหน้าที่การงานนะครับจะทำให้ดาวเสาร์ส่งอิทธิพลในด้านร้ายในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์ที่ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงลัคนาทำให้เรื่องทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตสร้างความเครียดและวิตกกังวลเป็นอย่างมากจะมีความรู้สึกต้องรับผิดชอบกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งก็ถือว่ามากเกินไปนะครับอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไปบ้างกระทั่งในวันที่31พฤษภาคมเวลา 3:45 นาทีดาวพฤหัสบดีจึงได้ย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดและให้คุณอย่างที่บอกไว้แล้วตั้งแต่ตอนต้นคลิปโดยดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนแห่งคุณงามความดีและอานิสงส์ผลบุญต่างๆที่จะมาส่งผลกับดวงชะตาโคจรมีกำลังสูงสุดในรอบ12ปีแบบนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ควรจะหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำตนอยู่ในทำนองครองธรรมเป็นประจำจึงจะสามารถดึงเอากำลังในฝ่ายกุศลที่เคยสร้างไว้ในอดีตให้มาส่งผลในปัจจุบันอย่างรวดเร็วและเต็มที่เรียกง่ายๆว่าความดีในปัจจุบันจะเป็นตัวเชื่อมความดีในอดีตที่เคยสร้างไว้ให้มาส่งผลนั่นเองการทำแบบนี้ก็จะเป็นตัวกดข่มหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์อย่างดาวเสาร์ที่กำลังโคจรค่อนข้างจะมีความขัดแย้งต้านทานอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเพราะอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีโดยตรงในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยการทำบุญสร้างกุศลเสริมกำลังดวงชะตาวาสนาในยามที่ดาวพฤหัสบดีโคจรให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งอาจารย์แนะนำให้ทำบุญใส่บาตรพระจำนวน19รูปซึ่งก็คือกำลังของดาวพฤหัสบดีหรือใช้เงินจำนวน19บาทหรือ19หาลงตัวเช่น19บาท38บาท190บาทไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาเช่นให้ทุนการศึกษาหรือสนับสนุนการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการเรียนการทำสื่อหรือเป็นสื่อกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเช่นการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้การดูแลสงฆ์ที่อาพาธการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของผู้มีพระคุณและหาโอกาสตอบแทนบุญคุณต่างๆเหล่านั้นอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวที่เรานับถือสำหรับผู้มีพระคุณที่ไร้กายสังขารเราก็สามารถสร้างความดีแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติเมื่อได้ทำแล้วนะครับก็ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาเดิมต่อกันและหมดสัญญาต่อกันไปแล้วผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้ง3รับรู้รับทราบเป็นพยานการกรวดน้ำนี้นะครับก็จะเป็นการเสริมกำลังดวงชะตา
ของชาวลัคนาราศีพิจิกที่สถิตอยู่ในราศีธาตุน้ำอีกด้วยนอกจากจะเป็นการรวมจิตให้เกิดสติในขณะอุทิศบุญแล้วนะครับในท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญอันมีเหตุปัจจัยมาจากเรื่องของผลบุญที่ได้สร้างไว้จงทำให้ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ